ทำให้เสียงของนักร้องเนี่ยชัดแล้วก็พุ่งมาอยู่ด้านหน้านะครับเชื่อผมไหมครับว่าผมจะไม่ยุ่งกับเฟดเดอร์เลยมันจะมีความถี่หนึ่งประมาณ 1,000 2,000 นะครับ 2,000 3,000 4,000 1,000 2,000 ให้เจาะแถวๆเนี้ยมันจะเป็นความชัดทำให้เสียงมาอยู่ด้านหน้าทีนี้ผมจะทำการลดเสียงนักร้องลองหยอกดูเสียงจมหายไปเลยใช่ไหมครับแต่ถ้าผมเพิ่มผมไม่ได้ยุ่งกับเฟดเดอร์นะผมยุ่งแค่ EQ แถวๆ 1,000 เนี่ยอยากได้เพิ่มประมาณไหนครับลองดูครับผมความเป็นความข้างหน้าจะอยู่แถวๆ 1,000 2,000 จำไว้นะครับ